ยำทะเลครับผมอร่อยครับยำทะเลถาดใหญ่กันเลยทีเดียวผมใครที่เข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบอสชาแนลกินกันเลยครับว่าจะเป็นอะไรยังไงครับผมไปดูกันวันนี้เราก็อยู่ในช่องบอสชาแนลเช่นเคยนะครับผมใครที่เข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้เราจะมากินยำทะเลนะครับถาดใหญ่ๆกันเลยนะครับผมนี่มื้อนี้ครับผมมีผักกับแก้มก็คือแตงกวาแล้วก็ผักกาดขาวนะครับแล้วก็มะระขี้นกนะครับแล้วก็มีถั่วพูด้วยครับบ้านผมเขาเรียกว่าถั่วพูนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อมันสักเท่าไหร่หรอกนะครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยไม่รอช้านะผมบรรยากาศมื้อนี้ครับฮ้อนเด้อครับเด้อแต่ด้านหลังไม่เห็นบรรยากาศใช่ครับแต่วันนี้ฮ้อนจริงๆครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่6 โมงเย็นเช่นเคยนะครับก็ต้องเจอกับรายการพากินนะพาแซ่บแน่นอนครับผมมาไม่พูดทำเพลงช้านะผมมาชิมกันดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับยำทะเลมันจะอร่อยแค่ไหนเด้อครับเด้อพี่มาเด้อพี่น้องเลยมาเดี๋ยวเราจะมากินปลาแซลมอนกันนะอร่อยจริงๆผมเพียบคำโตมาเด้อนี่ไม่ใช่ยำทะเลหรอกครับยำมั่วใช่ไหมครับยำมั่วทะเลนี่มีปลาหมึกกึบเลยครับแล้วก็มีปลาแซลมอนมีหอยหวานด้วยนะแล้วก็มีอีกมากมายนะมีกุ้งด้วยนะผมมาเด้อคำโตครับคำโตมื้อนี้กินยำทะเลน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยคำโตคำโตมีกุ้งด้วยนะผมเด้อน้องเลย
แซ่บแห้งว่ะเพี่ยมาเด้อเดี๋ยวสิพามากินหอยแครงเบิ้งว่ะมันเนื้อทะลักเลยเด้ออย่างนี้มันกรึบๆเลยครับพี่น้องเลยเฮ้มีปลาหมึกด้วยได้ครับแต่มันไม่ได้เป็นปลาหมึกตัวนะครับเด้อมันเป็นปลาหมึกแบบที่มันแบบกรึบเวลากินสุกี้อะไรแบบนี้ครับผมเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะมาลองกุ้งกันดูนะครับนี่กุ้งครับกุ้งก็จะแบบได้ยินเสียงธรรมชาติไก่ขันด้วยนะผมก็บ้านผมก็มีไก่อยู่นะแต่จะเป็นบ้านข้างๆนะผมก็จะได้ยินเสียงนะก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับน้องเลยครับหมูผมแซ่บแห้งว่ะมาเด้อตำรวจหอแครงครับมันมีหอยแครงตัวใหญ่อีกตัวผมอีกหลายตัวแล้วผมนี่มาเดี๋ยวเราจะมากินแล้วผมว่ามันจะกรึบหรือเปล่ามีอย่างเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมากินหอยแครงก่อนนะครับมาไม่เอาเลยกินต่อไม่รสชาเลยนี่
ำสุดท้ายครับนี่แตงกวาหมับเข้าไปมาเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะมากินกุ้งเพียวๆดูนะครับว่ารสยำของกุ้งมันจะซึมซับเข้าไปในกุ้งหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวจะมาชิมกันดูครับถือว่าใช้ได้เลยครับแค่เนื้อกุ้งตัวสดๆไม่สดเดี๋ยวเขาเอาไปต้มมาแล้วนะผมอร่อยมากเลยครับแค่กุ้งสดๆ กุ้งสดๆก็อร่อยเหรอคนดูถามอร่อยนะมาหอยแครงจวบเข้าไปครับก็จะได้ยินรถขายผลไม้นะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะผมมันก็ต้องมีบ้างนะนี่ครับหมูครับผมตอนใหญ่ๆครับหมูก็อร่อยนะเหลือเพียบเลยครับผมเพ่หอยแครงมาจบเข้าไปเดี๋ยวเราจะมาชิมปลาหมึกกันกับผักนะครับนี่ตัวใหญ่อุ้ยเดี๋ยวนะเนื้อแข็งอยู่ด้วยไม่ได้ครับไม่ได้คำใหญ่จวดเข้าไปแตงกวาหวานมากครับแล้วกรอบด้วยครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะผมเดี๋ยววันไหนนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะครับว่าที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ว่ามันจะเป็นสถานที่แบบไหนนะผมเดี๋ยวมันจะมีเบื้องหลังต้องรอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมมาเพียบโอเคครับและสำหรับคลิปนี้นะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมกับการกินยำถาดใหญ่รวมมิตรแบบนี้นะผมใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมให้กับบอสแชนแนลนะครับเดี๋ยวต้องดูนะว่าผมจะทำคลิปอะไรออกมานะวันอาทิตย์หน้านะตอน6 โมงเย็นนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะถ้าได้ยินเสียงอะไรนะแบบนี้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านนะผมที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมบ๊ายบายครับ